วันนี้เรามานั่งกินอาหารอิตาเลียนร้านพี่อ้อมนะ ต้องลองชิมนี่อร่อยมากเลยเป็นครีมสปาเกตตี้กินดาร่าเนี่ยมันเป็นมัชรูมทรัฟเฟิล แนะนำเลย เนี่ย ทำมา กับบูฮาต้าชีสแล้วจะเอาเผ็ดๆก็ต้องเป็นนี่คาราเบเลสมันจะมีออกแบบสไปซี่นิดนึงใครเราชอบแน่นอน ใครเราชอบแน่นอน ใช่แต่ถ้า แกรนเดซิโนนี่เขาได้ร้านแนะนำคลิป Advertiser ปี 2019 ปลานี่มันคือปลานึ่งใช่ไหม ใช่ อร่อย อ แบบ บในเตา ใช้เวลานานไหม ไม่นานครับ เราเอา เป ปลา โต้ มา กับ กิน ผักของอิตาลีสไตล์อิตาลีครับ เอารู ลูกได้ลูกกิตาร่า ของคุณ ลาซานญ่า ลาซานญ่า ลาซานญ่าไม่ส่งได้ครับโอเค พี่อ้อมครับ ชื่อร้านอะไรครับพี่อาจจะ ค ชั ล ด องเดสติโน แต่ผมอ่านเดี๋ยวไม่ตรง คลองเดสติโน คลองเดซิโนนี่เบียร์อะไรครับพี่อ้อมเฟนโมนาโคเป็นเบียร์ผลไม้ทับทิมมะนาวคืออะไรนี่มันคือดูทรงแล้วเหมือนขนมปังนะอ๋อขนมปังกรอบๆสัญญาเมซองอันนี้อุ้ยน่ากินอ่ะอันนี้ปลาเลยนะ ต้องหันลงมาตรงนี้ที่ไม่ดูปลา มันคือปลานะพี่ ลูก ลูแปลว่าหมาป่า ซึ่งในที่นี่เป็นชื่อปลากระพงทะเลในภาษาท้องถิ่นของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งหมายถึงปลาทะเลที่กินสัตว์อื่นดุร้ายเหมือนหมาป่านั่นเองแล้วก็อันนี้มีเห็ดทัฟเฟิลด้วยชิมตัวซอสกันก็เป็นซอสครีมเห็ดทัฟเฟิลอ่ะซอสอย่างนัวเป็นเปลือกน้ำโมกประเทศเดียวโบ อร่อย Adesso vanno a รู้สึกเหมือนอยู่อิตาลี stava il foglio อร่อยครับ อร่อยครับพี่ เวลาเชฟเหลือพี่ชอบไปเอาขนมปัง มีขนมปังด้วย จะกินมัน ขนมปังใหม่อะ ใช่เลยใช่เลย ฝรั่งเศสมันต้องกินขนมปังแข็งเว้ยโอ้โหกูกอดให้ดูอื้อหือคือเส้นในตัวเขาเรียกอะไรตัวเห็ดทัฟเฟิลอะเต็มไปหมดเลยเหลือเต็มซอสเลย เชฟตรงโต๊ะอีก เข้มข้นมากเฮ้ยตรงกลางคืออะไรอะ ใช่อ่ะ มันเหมือนไม่คาดเจาะไว้ด้ามครับ ตรงกลางมันคืออะไรเอ่ย เป็นชีสบูฮาต้า อ๋อ เป็นชีสคล้ายๆ อันนี้เดี๋ยวแบก มันเป็นของอิตาลีโอ้ยอร่อย อืม มันต้องตัดต้องเอามีดตัดแล้วก็มันจะไหลเป็นครีมเลยอ๋อ ผ่าข้างในมันจะนิ่มนะปึ๊บ เราค่อนข้างมาในสไตล์แบบ ประมาณนี้เป็นชีส เอา ชิม เลย ก่อน ตูมอ้วนอย่างเดียวเลย ทุกคนครับอร่อย นี่ไงดูตัว เนี่ยแหละเข้าทาง ลองตับเป็นคำเลย ดูดิเลยเกินเยอะอยู่เลย อุ๊ยตอนแรกเรานึกว่าไข่อันนี้นะชีสไปแล้วตรงขอบๆที่มันแข็งๆอะอารมณ์เหมือนไข่ขาวข้างในมีชีสรู้สึกจะว่าเค็มไหมไม่เค็มนะจะออกจืดๆนิดนึง ถ้าจะบอกอิตาเลียนแท้จริงนะคน ก็อร่อยนะ คนที่เป็นเชฟก็อิตาเลียน อืม อิตาเลียนมาคนไทย ปลาลืมให้ดูเมื่อกี้นะ ว่ามาได้เป็นตัวเมื่อกี้เราโมจะถ่ายรูปอยู่นี่มาทั้งหัวทั้งหางก็ดูคุ้มค่านะ ไม่มีก้างด้วย ไม่มีก้างนะ ไม่เอาก้าง พอเลาะออกหมดแล้ว เอาก้างเอาไส้ออก อืม ดูดีอ่ะ คาวไหม ไม่เลย ไม่คาวเลยเหรอปลาสดเนี่ยเขามีกดชีสเพิ่มให้ด้วยนะ ผมปลา ขอ เมจาน ขอชิมก่อน ไม่ดีคือดีปลาเมจานเบอร์โวยอันนี้ นี่ประมาณนี้ ชิมก่อน คือดี อืม ชีสปลาเมจานกินกับสปาเกตตี้ได้ กินเปล่าเลย เนี่ยแม่โรยๆอ่ะ กินเปล่ายังอร่อยเลยโรยเลย ดีจังเลย เพราะมันจะมีเหมือนมันเพิ่มรสชาติเค็มๆนิดนึง ร้านอาหารที่นี่ก็คือเจ้าของประเทศก็จะทำอาหารในประเทศนั้นๆนะคนอิตาเลียนก็ทำของอิตาเลียนของแม่คนไทยก็ทำอาหารไทยเป็นมองคุณป้าใหม่เมื่อกี้จะบอกว่าเขาอยู่กัน3 คนใช่ไหมกำลังงงว่าไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย อยากรู้ไงก็มากัน3 คนสั่งพิซซ่า3 ถาดเราก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยปกติบ้านเราอ่ะมันไม่ค่อยกินกันอย่างนี้ไงแต่พิซซ่าบ้านเขาจะเป็น
เป็นบางเขาเรียกมันไม่ใช่บางกรอบนะ มันเป็นบางขอบกรอบตัวนิ่มใช่ไหมมันไม่ได้กรอบทั้งหมด แต่ก็สไตล์นี้ก็จะเป็นอบเตาถ่านทั้งหมดนะพิซซ่าส่วนมากเห็นอบเตาถ่านนะบางขอบไม่ไหม้หมดเขากินกันหมดนะ3 คน3 ถาดติดอยู่อย่างเดียวตรงเมนูครับส่วนมากที่นี่จะมีแต่ภาษาไม่ค่อยมีรูปเป็นเมนูมีรูปอะไรเงี้ยให้คนต่างชาติแบบมาชี้ว่าเอาอยากได้แบบนี้พอนักท่องเที่ยวมาก็จะสั่งแบบงงๆหน่อยว่าแล้วไอ้นี่มันคืออะไรใส่อะไร ไม่เหมือนบ้านเราจะเป็นรูปเลยใช่ไหมเวลาคนไปเที่ยวคนถึงชอบไปเที่ยวประเทศไทยไงประเทศไทยทำการโฆษณาดีกว่าไปปุ๊บใช่ไหมเราชี้รูปเลยเราอยากกินอันนี้อยากกินอันนี้มันซื้อง่ายที่นี่จะค่อนข้างซื้อยากเพราะมันต้องมานั่งอ่านใช่ไหมว่าสมมติชื่อเมนูเสร็จปั๊บว่าเขาจะบอกส่วนผสมใช่ไหมว่ามันมีอะไรบ้างอย่างเช่นเหมือนในนี้เป็นสปาเกตตี้แล้วก็เป็นทัฟเฟิลอะไรเงี้ยเนี่ยเรามาดูเมนูที่นี่กันส่วนมากมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือเราจะไม่เห็นเลยนะว่าไอ้รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเที่ยวหน้ามากินนะนี่ดูน่ากินดูนะอารมณ์รอดูเขาเสิร์ฟอะว่ามันอะไรหมดเกลี้ยงสไตล์วัยรุ่นนี่คุณแม่ก็หมดนะหมดพโยนไปทางนู้นนะราคาทั้งหมดนะฮะ104 ยูโรก็คือใช่ไหมสปาเกตตี้เรา34 ยูโรลาซานญ่า26แล้วก็ปลา36โมนาโคก็เบียร์8 ยูโรลิมองเชลโลเป็นเครื่องดื่มของประเทศอิตาลีต้นกำเนิดจากเมืองซอเรนโตมีไว้ดื่มหลังอาหารนะเชื่อกันว่าเป็นตัวช่วยย่อยหลังอาหารได้ดีนะครับมันอุ่นๆนะเชดโซเลนจินี่เป็นเหล้าเลมอนเนดเหล้ามะนาวจริงมันวอดก้ามะนาวใช่มีวอดก้ามะนาวตบด้วยวันที่19 ตุลาผมถึงเมืองไทยแล้วเรียบร้อยเมาแล้วลาไปก่อนรอเล่เลยเดินดีๆนะระวังหลอดไฟดูดีนี่ดูร้านที่นี่ก็จะพื้นที่เล็กๆน้อยๆนี่เราเพิ่งเห็นเมนูก็ราคาประมาณนี้เริ่มต้นอยู่ที่18 ยูโรประมาณนี้นะครับแต่ดูคร่าวๆนะฝากร้านเลยครับถ้าใครมาซานโตเปอย่าลืมมาที่นี่กองเดซิโนนะครับผมประมอนรออยู่ครับโอเคขอบคุณครับพี่กูบายบายthank you นี่นะร้านก็จะประมาณนี้จะมีข้างในเมื่อกี้ที่เรานั่งแล้วก็นี่แฟรนติโนคือตรงนี้นะมีโซนด้านนอกซึ่งใกล้ๆกับตัวของร้านแม่นั่นแหละไปละเจอกันใหม่จ้า